เราจะมาทำความรู้จักกับกฎหมายน่ารู้นะครับวันนี้กฎหมายน่ารู้ของเราวันนี้คือมาตรา362มาตราเกี่ยวกับการบุกรุกเข้าสถานที่ของผู้อื่นมาตรา362ผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นทั้งหมดหรือแค่บางส่วนหรือเข้าไปกระทำการใดๆอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุขต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าผู้บุกรุกมีตั้งแต่2 คนขึ้นไปหรือว่ามีอาวุธในการเข้าไปบุกรุกหรือว่าเป็นยามวิกาลยามกลางคืนจะมีโทษหนักเพิ่มขึ้นนะครับคือจำคุกไม่เกิน5 ปีและปรับไม่เกิน100,000 บาทแต่ถ้าสถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่สาธารณะเช่นเป็นร้านขายอาหารร้านค้าก็จะไม่ถือว่าเป็นบุกรุกนะครับอันนี้เราก็มาทำความรู้จักกับกฎหมายมาตรา362เกี่ยวข้องกับการบุกรุกนะครับจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้ากระทำการตั้งแต่2 คนขึ้นไปหรือมีอาวุธหรือเข้าไปในยามวิกาลมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน100,000 บาทนะครับหรือผู้ใดที่เคลื่องสิ่งของเช่นก้อนหินข้าวของต่างๆเคลื่องเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ถือว่าเป็นการบุกรุกผิดมาตรา362เช่นกันวันนี้เราก็มาทำความรู้จักกับกฎหมายน่ารู้กันแต่เพียงเท่านี้ครับ